สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งในช่องนากาจิมะนะครับและเช่นเดิมเราอยู่ในเกม Tale of Grimm นั่นเองครับเราอาจจะหายไปหลายวันหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเพิ่งสอบเสร็จนั่นเองแล้วก็ประกอบกับอาการป่วยของเราเนี่ยมันเพิ่งดีขึ้นเมื่อไม่กี่วันมานี้นี่เองนะครับเราก็เลยสามารถขับมาทำคลิปได้นั่นเองนะครับหลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมคลิปนี้ดูใช้เวลานานจังเลยนะครับจริงๆสคริปต์ทำเสร็จไปสักพักแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องอาการป่วยนี่ไม่ไหวจริงๆครับผื่นขึ้นไปหมดเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับจะเป็นการทำตามคำขอนะครับของคุณอัคราริศแล้วก็คุณหนุ่มนั่นเองครับที่ขอมาในเรื่องของลิริคฮอลนั่นเองครับโดยในส่วนนี้ผมเคยทำคลิปบอกแบบคร่าวๆไปในคลิปค่าพลังรวมคำนวณจากอะไรนั่นเองครับและในส่วนของคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการเจาะลึกในส่วนของระบบนี้นั่นเองครับแน่นอนครับว่าคลิปนี้เนี่ยคลิปเดียวจบนะครับคุณจะสามารถเข้าใจทั้งระบบของลิริคฮอลครับเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมของลิริคฮอลก่อนนะครับระบบนี้เนี่ยจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมโดยที่ระบบนี้แบ่งลิลิกออกเป็น3ประเภทครับแบบแรกคือแบบแอคทีฟที่คุณจะต้องเลือกแล้วก็ใส่เข้าสล็อตตอนจัดทีมมันถึงจะทำงานตอนต่อสู้นั่นเองครับและแบบที่2ก็คือแพสซีฟมันจะทำงานโดยอัตโนมัติครับแล้วก็มีผลตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้หลักๆแล้วเนี่ยมันแบ่งออกเป็น3แบบนะครับก็คือเป็นแพสซีฟที่ติดตัวไปตลอดการต่อสู้เนี่ยจะมี2อันและแพสซีฟแบบที่2นะครับก็จะทำงานตั้งแต่เริ่มการต่อสู้นะครับเป็นเวลา 1-2 เทิร์นนั่นเองครับและแพสซีฟแบบที่3ก็จะส่งผลตลอดการต่อสู้นะครับนอกจากนี้เนี่ยผลของเอฟเฟกต์เนี่ยสามารถสะสมได้ด้วยนะครับส่วนแบบที่3ก็คือ Yelling ครับจะมีผลเกี่ยวกับ Lyric Status บ้างนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยในส่วนของตัว Yelling เนี่ยจะไม่เกี่ยวกับในส่วนของการต่อสู้มากนักนะครับเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยมันมาซัพพอร์ตในเรื่องของระบบเศรษฐกิจของเกมนั่นเองครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันอีกทีนะครับแต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มในส่วนของการรู้จักสกิลพวกนี้เนี่ยเรามารู้จักในเรื่องของค่าพลังกันก่อนนะครับว่าสามารถดูได้จากไหนนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยในส่วนของพลังรวมเนี่ยสามารถดูได้ที่ขวาล่างนะครับที่คำว่า stat นะครับเมื่อคุณกดไป1ครั้งมันจะแสดงให้เห็นว่าค่า speed ของเพื่อนๆเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นอกจากนี้เนี่ยก็ยังเห็นพลังของ active skill ด้วยว่ามันจะรุนแรงประมาณเท่าไหร่นะครับนอกจากนี้เนี่ยค่าพลังตรงนี้ก็จะใช้คำนวณในเรื่องของอัตราการฮีลอัตราการโจมตีต่างๆของลิลิกแต่ละตัวด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนค่าสปีดเนี่ยก็ยังบอกได้ว่าลิลิกคอของฝั่งไหนเนี่ยจะได้เริ่มโจมตีก่อนนั่นเองครับซึ่งก็วัดจากค่าสปีดในหน้านี้นั่นเองแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือ total lyric score นะครับที่จะอยู่เหนือรูปภาพของ lyric ตัวนั้นนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยตอนที่เพื่อนๆอัพในส่วนของไอเทม1ตัวไปเนี่ยค่า lyric แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็จะมาทบกันตรงนี้ด้วยนะครับแน่นอนว่า lyric score เนี่ยส่งผลกับทีมของเรานะครับส่งผลให้เราเนี่ยมีค่าพลังโจมตีมากขึ้น HP มากขึ้นอัตราการตีคลิที่มากขึ้นนะครับก็จะมาจากตรงนี้นั่นแหละครับเรียกได้เลยว่ามันเป็นโบนัสสเตตที่จะส่งผลให้ทีมของเราแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองครับเมื่อรู้จักค่าพลังแล้วนะครับมารู้จักในส่วนของระดับของลิลิกแบบคร่าวๆนะครับซึ่งก็จะมีตั้งแต่ Elite Rare Epic Legend แล้วก็ Mid ครับยิ่งระดับสูงโบนัสที่บวกเข้ามาเนี่ยก็จะยิ่งมากนั่นเองครับส่วนการอัพระดับของลิลิกไอเทมพวกนี้นะครับก็จะใช้ของ3อย่างนะครับอย่างแรกก็คือGold แล้วก็อย่างที่2ก็คือ Lyric Crystal ครับ2อันนี้เนี่ยมันจะใช้อัพระดับเลเวลทั่วไปนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับพออัพไป10เลเวลมันจะมีไอเทมอีกตัวหนึ่งที่ต้องถูกนำมาใช้นะครับนั่นก็คือ Lyric Grips นั่นเองนะครับก็จะใช้ปลดล็อกในส่วนของระดับถัดไปนั่นเองนะครับส่วนระดับของ Lyric Hall แต่ละอันนะครับจะตันที่ระดับ10นั่นเองครับกรณีที่ระดับของ Lyric อันนั้นเนี่ยมันเต็มแล้วเนี่ยแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ไอเทมของ Lyric นั้นมาเนี่ยมันก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะมันจะมีระบบ salvage นั่นเองครับซึ่งระบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการย่อยไอเทมแล้วก็ไอเทมที่มันถูกย่อยไปแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเหรียญให้คุณไปใช้ในส่วนของ Lyric Shop ต่อไปนั่นเองครับส่วนเลเวลของ Lyric Item เนี่ยจะสามารถอัพได้เต็มแม็กซ์สุดตามระดับเลเวลของเรานั่นเองครับถ้ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับเพื่อนๆมีคำถามนะครับว่าแล้ว Lyric Crystal เนี่ยจะหาจากไหน Lyric Grips จะหาจากไหนนะครับตรงนี้เรามีคำตอบให้แล้วนะครับ Lyric Crystal เนี่ยจะหาได้จากกิจกรรมอย่าง Crystal Lake Expedition Outer World Boss Discount Shop แล้วก็ Main Quest ครับส่วน Lyric Grips เนี่ยจะหาได้จากร้านค้าอย่าง Item Shop Lyric Shop แล้วก็ Outer World Shop ครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะเป็น Lyric Compass Expedition แล้วก็ Main Quest นั่นเองครับอย่างไรก็ดีนะครับไอเทม2ตัวนี้เนี่ยสามารถเปิดแล้วก็เอาได้จากในส่วนของ Resource Pack ที่เพื่อนๆได้มาจากกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับ
ส่วนลิลิกไอเทมต่างๆนะครับพวกนี้นอกจากจะได้ครั้งเดียวผ่านด่านในส่วนของ Time Corridor บางด่านแล้วนะครับก็ยังได้จากในส่วนของการหมุนเสี่ยงโชคใน Relic Compass นั่นเองครับอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้เหรียญแรกใน Relic Shop นั่นเองครับและถ้าคุณมีคำถามว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยเหรียญเนี่ยเราจะหาได้จากตรงไหนนะครับอย่างแรกก็คือตอนที่คุณไปสุ่ม Relic Compass ใช่ไหมครับตรงนั้นเนี่ยเมื่อคุณสุ่มไปถึงระดับหนึ่งเนี่ยมันจะมีหีบสมบัติสีทองนะครับเด้งขึ้นในหน้านั้นทางขวามือของคุณนะครับหีบสมบัติเนี่ยมันก็จะเปิดออกมาเป็นเหรียญที่ใช้แลกในร้านค้านั่นเองครับแล้วอย่างที่2ก็คือระบบ Salvage ที่ผมได้กล่าวไปนั่นเองครับก็จบไปในส่วนแรกนะครับที่เป็นข้อมูลพื้นฐานของ Relic Hall ครับและเรามาเริ่มกันด้วยส่วนต่อมาเลยนะครับนั่นก็คือ Active Skill ของ Relic Hall นั่นเองครับเรามาเริ่มกันด้วยส่วนแรกนะครับซึ่งเป็นกลุ่มสกิลแอคทีฟนะครับกลุ่มนี้เนี่ยมีมากถึง10สกิลด้วยกันครับสกิลแรกของเราในวันนี้คือ Red Strike ครับสกิลนี้จะทำดาเมจกายภาพใส่ศัตรู1ตัวแบบสุ่มโดยในระดับ4จะส่งผลให้อีกฝ่ายติดสถานะเฟ้นไม่สามารถทำอะไรได้เป็นเวลา1เทิร์นแล้วก็ในระดับที่6จะเพิ่มความรุนแรงของดาเมจ 100%ระดับที่8มีโอกาส 50% ที่ทำให้อีกฝ่ายติดสถานะ Armor Penetration หรือว่าเจาะเกราะนั่นเองครับส่งผลให้พลังป้องกันของอีกฝ่ายหนึ่งลด 20% เป็นเวลา2เทิร์นนอกจากนี้ในระดับ10จะปรับโอกาสติด Armor Penetration จาก 50% เป็น 100% ครับสกิลต่อมาคือ Soldier March สกิลนี้จะทำดาเมจกายภาพใส่ศัตรูที่อยู่แถวหน้า1ตัวแบบสุ่มโดยในระดับ4 30% ของดาเมจที่ทำได้จะนำไปฟื้น HP ให้กับตัวละครที่มี HP น้อยที่สุดครับและในระดับ6จะเพิ่มความรุนแรงของดาเมจเป็น 100% ครับส่วนในระดับ8จะเป็นการปรับเปอร์เซ็นต์ครับโดย 60% ของดาเมจที่ทำได้จะนำไปฟื้น HP ครับและในระดับ10ก็จะเป็นการปรับเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันครับโดยปรับเป็น 100% ของดาเมจที่ทำได้จะนำไปฟื้น HP นั่นเองครับก็จบกันไปนะครับกับ2สกิลแรกเริ่มสำหรับใครหลายๆคนนะครับเรียกได้เลยว่าเป็นสกิลแรกๆที่ระบบปลดล็อกให้เรานั่นเองนะครับเรามาต่อกันด้วยสกิลถัดไปก็คือ Healing Gift นั่นเองครับซึ่งจะส่งผลให้ฟื้นฟู HP ให้กับฮีโร่3ตัวที่ HP ต่ำสุดโดยในระดับ4จะปรับจากการฮิล3ตัวเป็นฮิลหมู่พร้อมกับล้างสถานะผิดปกติให้2อย่างให้กับฮีโร่1ตัวซึ่งการล้างดีบัฟนี้เนี่ยไม่สามารถล้างสถานะผิดปกติอย่างกลุ่มคอนโทรลได้นะครับแล้วก็ในระดับที่6เพิ่มอัตราการฟื้น HP เป็น 100% ในระดับที่8ปรับจำนวนการล้างดีบัฟให้ฮีโร่1ตัวเป็น2ตัวและในระดับที่10ปรับจำนวนการล้างดีบัฟจาก2ตัวกลายเป็น3ตัวครับและนอกจากนี้ตัวละครที่โดนล้างดีบัฟจะได้ฟื้น HP โดยคำนวณจาก 2.5% ของ Relic House HP ครับสกิลต่อมานะครับก็คือเลิฟมานานั่นเองครับซึ่งจะส่งผลให้ทำดาเมจเวทใส่ศัตรู2ตัวแบบสุ่มโดยจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยโดนลดพลังโจมตีถึง 5% เป็นเวลา1เทิร์นครับในระดับ4เนี่ยจะปรับจำนวนการใส่สถานะลดพลังโจมตีเป็น3ตัวพร้อมกับลดพลังป้องกันเป้าหมาย 5% ครับและในระดับ6จะปรับดาเมจของการโจมตีนี้ขึ้น 100% ในระดับ8ผลของการลดพลังโจมตีเนี่ยจะปรับเพิ่มจาก1เทิร์นกลายเป็น2เทิร์นครับและในระดับ10เพิ่มผลของการลดพลังโจมตีจาก 5% เป็น 10% ครับแล้วก็มาถึงสกิลของ Prince ดำนั่นก็คือสกิล Grow นั่นเองครับสกิลนี้จะทำดาเมจกายภาพใส่ศัตรู2ตัวครับพร้อมกับล้างบัฟที่ศัตรูมี1ตัวแบบสุ่มครับหากอัพไปถึงระดับ4เพิ่มเป้าหมายการทำดาเมจกายภาพจาก2ตัวเป็น3ตัวส่วนการล้างบัฟเนี่ยจะปรับจากศัตรู1ตัวเป็น2ตัวครับและในระดับ6เพิ่มความรุนแรงของดาเมจนี้ 100% ในระดับ8เพิ่มเป้าหมายของการล้างบัฟจาก2ตัวเป็น3ตัวพร้อมกับทำให้โจมตีเป้าหมายแรงขึ้น 10% ครับเราก็มาถึงระดับสุดท้ายของเขานะครับนั่นก็คือระดับ10คำอธิบายเนี่ยเขาเขียนว่าเพิ่มการล้างบัฟ2ตัวซึ่งตรงนี้ผมมองว่าระดับก่อนหน้าเขียนว่า3แล้วตอนนี้กลับมาเป็น2นะครับซึ่งผมขอตีความหมายตรงนี้ไปเลยนะครับว่าเพิ่มอีก2นะครับก็คือกลายเป็น5ตัวนั่นเองนะครับแล้วก็ยังส่งผลให้อีกฝ่ายเนี่ยติดสถานะ Damage Amplify ทำให้เราเนี่ยโจมตีศัตรูแรงขึ้น 20% นั่นเองครับแล้วก็มาถึงสกิลที่6ของกลุ่ม Active Skill นะครับนั่นก็คือ Magic Blossom Lotion นะครับซึ่งสกิลนี้เนี่ยจะทำดาเมจเวทใส่ศัตรูทุกตัวพร้อมกับเพิ่มสปีด60หน่วยให้กับทั้งทีมเลยนะครับเป็นเวลา1เทิร์นในระดับที่4จะปรับเพิ่มค่าสปีดนะครับจาก60หน่วยเป็น120หน่วยเป็นเวลา1เทิร์นครับ
ในระดับ 6 จะเพิ่มความแรงของดาเมจนี้ 100%ในระดับที่ 8 ปรับการแสดงผลจาก1เทิร์นให้กลายเป็น2เทิร์นและในระดับที่ 10 เพิ่มค่าฮิตเรท 10% ให้กับทั้งทีมเป็นเวลา2เทิร์นครับมาถึงสกิลที่ 7 นะครับนั่นก็คือคาบูมนั่นเองครับซึ่งจะทำดาเมจเวทใส่ศัตรูทุกตัวในระดับที่ 4 เนี่ยจะส่งผลให้อีกฝ่ายติดสถานะ Healing Decrease ส่งผลให้ตัวละครที่โดนสถานะนี้ได้รับอัตราการฮีลที่ลดลง 40% เป็นเวลา1เทิร์นครับในระดับที่ 6 ความรุนแรงของดาเมจเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 100% ครับในระดับที่ 8 เพิ่มผลของ Healing Decrease จาก1เทิร์นให้กลายเป็น2เทิร์นในระดับที่ 10 หากกรณีที่อีกฝ่าย HP ต่ำกว่า 25% จะใส่สถานะ Forbid Healing ห้าม Heal เป็นเวลา2เทิร์นครับและสกิลต่อมาของเรานะครับนั่นก็คือสกิลของน้องเมจโซเฟีย Magic Aura นั่นเองนะครับเมื่อสกิลนี้แสดงผลจะทำการฟื้น HP ล้างสถานะ Control และเพิ่มพลังโจมตี 10% ให้เป็นเวลา2เทิร์นกับตัวละครตัวเดียวที่มีค่าพลังโจมตีสูงสุดในทีมครับโดยที่บัฟนี้เนี่ยไม่สามารถล้างผลได้นะครับในระดับ 5 การล้างสถานะ Control เนี่ยจะเพิ่มอีก1อย่างนะครับทีนี้เนี่ยในส่วนการล้างสถานะคอนโทรลเนี่ยเพื่อนๆอาจจะงงว่าสถานะคอนโทรลเนี่ยมันติดได้2อย่างเหรอจริงๆเนี่ยถ้าติดฟีดแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะติดสตันอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนตรงนี้ก็เลยอาจจะเพิ่มมาเพื่อล้างจุดอ่อนในส่วนตรงนั้นนั่นเองครับแล้วก็ตามด้วยระดับที่6นะครับก็จะเพิ่มในส่วนอัตราการฟื้น HP 100% นั่นเองครับในระดับที่ 8 เพิ่มผลของ Dispel ให้สามารถล้างดีบัฟได้ทั้งหมดแล้วก็เพิ่มค่าการต้านทานสถานะผิดปกติ 30% ให้เป็นเวลา1เทิร์นซึ่งในส่วนนี้ไม่สามารถล้างผลได้ในระดับ 10 เพิ่มพลังโจมตีจาก 10% เป็น 30% และเพิ่มอัตราการติดคริติคอลให้ 10% เป็นเวลา2เทิร์นโดยที่ไม่สามารถล้างผลได้ครับสกิลที่ 9 ของเราในวันนี้นะครับก็คือ Hell Curse นะครับเมื่อเปิดใช้เนี่ยจะทำดาเมจกายภาพใส่ศัตรูทุกตัวโดยที่มีโอกาส 30% ที่จะทำให้อีกฝ่ายติดสถานะ Aberration ครับซึ่งส่งผลให้รับดาเมจเพิ่ม 15% ของพลังโจมตีของ Lyric Hall เป็นเวลา2เทิร์นครับและนอกจากนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งผลของสกิลนี้นะครับนั่นก็คือ Buff Erosion นะครับจะใส่ให้กับตัวละครตัวเดียวนะครับนั่นก็คือตัวละครที่มีค่าพลังโจมตีสูงสุดโดยแสดงผลเมื่อเราโจมตีศัตรูที่มี debuff นะครับเราก็จะโจมตีมันได้แรงขึ้นนั่นเองครับโดย1 debuff เนี่ยเราก็จะโจมตีแรงขึ้น 5% ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยจะสามารถสะสมได้มากสุดถึง 30% ครับแล้วก็มีผล1เทิร์นในส่วนของ Erosion แล้วก็ Aberration เนี่ยไม่สามารถล้างผลได้นะครับโดยในระดับที่ 6 เนี่ยจะปรับความรุนแรงของการโจมตีหมู่นี้เป็น 100% ครับและในระดับที่ 8 ปรับผลของสกิล Erosion ที่แสดงผล1เทิร์นกลายเป็น2เทิร์นครับและสุดท้ายในระดับ 10 จะปรับโอกาสการติด Aberration จาก 30% เป็น 50% นั่นเองครับแล้วก็มาถึงสกิลสุดท้ายนั่นก็คือ Mermaid Song นั่นเองครับสกิล Mermaid Song จะส่งผลให้เมื่อเปิดใช้จะเป็นการฮิลหมู่พร้อมกับแจกสถานะ Deep Sea Bracing ให้กับตัวละครที่มีค่าพลังโจมตีสูงสุดครับโดยที่ผลของ Deep Sea Bracing จะมีผล2เทิร์นไม่สามารถล้างผลได้นอกจากนี้นะครับเมื่อเปิดใช้งานเนี่ยจะทำการเลคคอร์ด HP ของตัวละครนั้นไว้ในรูปแบบของ Bracing Point ครับพอผ่านไป2เทิร์นหากตัวละครนั้นน่ะ HP ต่ำกว่าที่เลคคอร์ดไว้ก็จะทำการฟื้น HP ให้ 20% ของ Lyric Hall HP และกรณีที่ตัวละครตายก็จะฟื้นคืนชีวิตให้โดย HP เนี่ยจะเท่ากับ Bracing Point นั่นเองครับซึ่งถ้าคุณอัพสกิลนี้ไปถึงเลเวล 4 จะทำการเพิ่มผลของ Deep Sea Bracing ปรับอัตราฮีลจาก 20% เป็น 30% ในระดับ 6 เพิ่มอัตราฮีลหมู่เป็น 100% ในระดับ 8 เพิ่มการต้านทานดาเมจ 10%และในระดับที่ 10 กรณีที่ตัวละครได้รับ Fatal Damage และได้รับการฮีลรอบที่ 2 จะทำการสร้าง Shield Block มาให้นะครับซึ่งในส่วน Shield Block ตัวนี้สามารถกันดาเมจได้1ครั้งแต่ไม่สามารถกันดาเมจต่อเนื่องหรือว่า Magic Skill ได้นะครับส่วนข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ 20 มกราคมครับแล้วก็จบลงไปนะครับสำหรับสาย Active นั่นเองครับแต่ก่อนที่เราจะไปต่อในส่วนของ Passive Skill เรามาสรุป Active Skill แบบเร็วๆกันก่อนนะครับโดยที่การสรุปของผมรอบนี้นะครับจะไม่เกินระดับเลเวล 5 นะครับ Red Style จะทำดาเมจกายภาพพร้อมกับทำให้ศัตรูติดสถานะเฟน1เทิร์นครับ Soldier March จะทำดาเมจและเอาดาเมจ 30% มาฮีลตัวละคร1ตัวที่ HP ต่ำ Healing Gift จะทำการฮีลหมู่แล้วก็ล้างสถานะผิดปกติที่ไม่ใช่ Controlเลิฟมานาทำดาเมจเวท
พร้อมกับลดพลังโจมตีและพลังป้องกัน 5% Grow ทำดาเมจกายภาพพร้อมกับล้างบัฟของศัตรู Magic Blossom Lotion จะทำดาเมจเวทพร้อมเพิ่มสปีดให้กับทั้งทีม Kaboom ทำดาเมจเวทพร้อมแจก Healing Decrease ให้ศัตรู Magic Aura จะฮีลล้างสถานะคอนโทรลและเพิ่มพลังโจมตี 10% 2 เทิร์นให้กับตัวละครที่พลังโจมตีสูงสุด 1 ตัว Hell Curse ทำดาเมจกายภาพพร้อมใส่สถานะ Aberration ให้กับศัตรูและเพิ่มบัฟ Erosion ให้กับตัวที่พลังโจมตีสูงสุดในทีม 1 ตัวส่วน Mermaid Song จะทำการฮีลหมู่พร้อมใส่บัฟ Deep Sea Bracing ให้กับตัวละครที่มีค่าพลังโจมตีสูงสุดนั่นเองครับแล้วเราก็มาต่อกันด้วยในส่วน Passive Skill กันนะครับ Passive Skill เนี่ยมี8สกิลด้วยกันครับสกิลแรกก็คือ Onslaught ที่จะเพิ่มค่าพลังโจมตีและสกิลที่2ก็คือ Bear Form ที่จะเพิ่ม HP ให้กับทั้งทีมครับซึ่งก็มีแค่นี้นะครับสำหรับในส่วน2สกิลแรกนะครับพอยิ่งอัพเป็นระดับสูงเนี่ยเปอร์เซนเทจในการบวกค่าพลังโจมตีแล้วก็ HP ก็จะสูงขึ้นตามครับก็เรียกได้เลยว่าเป็น Passive Skill ที่ Activate ใช้ตั้งแต่เริ่มจนจบการต่อสู้นะครับแต่ว่าก็ถ้าถามว่าในแง่ของมันจะออกมาดีบัฟศัตรูอะไรงี้ไหมก็คือไม่มีนะครับแต่ว่าสกิลหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นสกิลที่เป็นแพสซีฟที่ออกมาช่วยในการต่อสู้นะครับแต่ว่าเขาจะออกมาช่วยแค่ต้นเทิร์นนะครับก็มีถึง4สกิลด้วยกันนะครับโดยที่สกิลแรกเนี่ยก็คือ Lion Law ครับที่จะเพิ่มในส่วนของดาเมจให้1เทิร์นตอนเริ่มการต่อสู้ครับโดยดาเมจที่เพิ่มให้กับทุกตัวนะครับแล้วก็ซึ่งหากคุณนับไปถึงระดับ6เนี่ยจะปรับผลจาก1เทิร์นให้แสดงผลเนี่ยถึง2เทิร์นเลยนะครับแล้วก็อัตราเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่มันจะเพิ่มเนี่ยก็จะเพิ่มตั้งแต่ในส่วนระดับ4ระดับ8แล้วก็ระดับ10นั่นเองครับสกิลต่อมาคือ Protective Aura ครับซึ่งสกิลนี้เนี่ยจะเป็นบัฟที่ส่งผลให้การต้านทานดาเมจเนี่ยสูงขึ้นเป็นเวลา1เทิร์นครับโดยที่ในระดับ4 8แล้วก็10เนี่ยจะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การต้านทานได้สูงขึ้นครับแล้วก็ในระดับ6เนี่ยจะปรับผลจาก1เทิร์นเป็น2เทิร์นครับสกิลต่อมาคือ My Protection ครับจะช่วยเพิ่มอัตราการต้านทาน Critical ให้1เทิร์นครับซึ่งเช่นเดิมครับในระดับ4 8แล้วก็10จะเพิ่มอัตราเปอร์เซ็นต์การต้านทาน Critical ให้สูงขึ้นส่วนในระดับ6เนี่ยจะปรับการแสดงผลจาก1เทิร์นกลายเป็น2เทิร์นครับแล้วเราก็มาถึงสกิลลำดับที่4ของกลุ่มนี้นะครับนั่นก็คือ Crit Potion นั่นเองครับซึ่งในส่วน Crit Potion เนี่ยจะเพิ่มในส่วนอัตราการติด Critical เป็นเวลา1เทิร์นและเช่นเดิมครับเหมือน3สกิลแรกในระดับ4 8แล้วก็10เนี่ยจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้สูงขึ้นและในระดับที่6เนี่ยจะปรับการแสดงผลจาก1เทิร์นเป็น2เทิร์นครับและอีก2สกิลที่เหลือนะครับเอฟเฟกต์เนี่ยสามารถสะสมหรือว่าทับซ้อนกันได้นั่นเองนะครับสกิลแรกก็คือ Dark Mana และสกิลที่2ก็คือ Fairy Mana นั่นเองครับโดยมาเริ่มกันที่สกิลแรกนะครับคือ Dark Mana ครับเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับจะทำการเพิ่มค่าเมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่มค่าความต้านทานให้กับตัวละครทุกตัวโดยที่ผลนี้สามารถสะสมได้ทั้งหมด3ครั้งแล้วก็ไม่สามารถล้างผลได้อันนี้สำหรับคนที่เพิ่งเปิดมาใหม่ๆเลยแล้วก็เป็นเลเวลแรกนั่นเองครับพออัพไปถึงระดับ4เนี่ยก็จะเพิ่มผลเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อโดนโจมตีด้วยการโจมตีคริติคอลจะลดไฟนอลดาเมจของการโจมตีคริติคอลนั้นลง 5% ครับส่วนในระดับที่6เนี่ยจะปรับผลให้สามารถสะสมได้4ครั้งในระดับที่8จะทำให้สามารถสะสมผลนี้ได้ทั้งหมด5ครั้งครับแล้วก็ในระดับที่10นะครับกรณีที่ตัวละครโดนดาเมจคริติคอลก็จะลดในส่วนไฟนอลดาเมจคริติคอลนั้นลงจาก 5% กลายเป็น 10% ครับแล้วก็มาถึงสกิลสุดท้ายนะครับของกลุ่ม Passive นั่นเองครับนั่นก็คือ Fairy Mana นั่นเองนะครับในส่วน Fairy Mana เนี่ยจะทำการเพิ่มดาเมจเดลให้กับตัวละครทุกตัวนะครับฟิลมันจะคล้ายกับดาเมจ Amplify ครับก็จะส่งผลให้เราโจมตีศัตรูแรงขึ้นโดยที่1แต้มเนี่ยจะเท่ากับโจมตีแรงขึ้น 1.8% ครับโดยที่ระดับแรกเนี่ยสามารถสะสมได้ทั้งหมด3แต้มนะครับซึ่งมีผลทุกเทิร์นครับแล้วก็ล้างผลไม่ได้ด้วยนะครับซึ่งหากคุณอัพได้ถึงระดับ4ก็จะเพิ่มผลในส่วนของหากตีติดคริติคอลเนี่ยการโจมตีคริติคอลแบบไฟนอลดาเมจของเราเนี่ยก็จะรุนแรงขึ้น 5% ครับในระดับที่6ปรับผลสะสมเนี่ยจาก3กลายเป็น4ครับและในระดับที่8จะปรับผลสะสมจาก4กลายเป็น5นะครับก็คือในระดับ8เนี่ยก็จะทำให้เก็บสะสมได้สูงสุดคือ5แต้มนั่นเองครับแล้วก็ในส่วนของระดับที่10นะครับจะเพิ่มดาเมจของการโจมตีที่ติดคริติคอลเนี่ยจาก 5% กลายเป็น 10% ครับ
มาสรุปผล Passive Skill แบบเร็วๆกันนะครับโดยที่สมมุติว่าสกิลพวกนี้เนี่ยเลเวลไม่เกิน4นะครับ Onslaught จะทำการเพิ่ม Attack Bear Form เพิ่ม HP Lion Roar จะทำการเพิ่ม Damage Protective Aura เพิ่มค่าการต้านทาน Damage Mind Protection เพิ่มค่าการต้านทาน Critical Crit Potion เพิ่มอัตราการติด Critical Dark Mana เพิ่มการต้านทานและลด Damage กรณีที่การโจมตีนั้นติด Critical Fairy Mana จะแสดงผลคล้ายกับ Damage Amplify ทำให้เราโจมตีศัตรูแรงขึ้นและหากเราโจมตีติด Critical ก็จะโจมตีแรงขึ้นเช่นกันครับแล้วเราก็มาถึงในส่วนของกลุ่มสุดท้ายนะครับที่เรียกได้เลยว่ามีผลต่อระบบเศรษฐกิจของเกมนั่นเองครับนั่นก็คือ Yearling นั่นเองครับในส่วนของ Yearling เนี่ยเขามี3สกิลนะครับก็คือ Magic Aura Wishing Aura แล้วก็ Gunfight Fanatic นั่นเองครับมาเริ่มกันด้วยสกิลแรกนะครับ Magic Aura สกิลนี้เนี่ยเกี่ยวโยงกับ Crystal Lake ครับโดยจะส่งผลให้อัตราผลผลิตมันมากขึ้นนั่นเองครับโดยในแต่ละเลเวลก็จะสัมพันธ์กับกิจกรรมที่ต่างกันออกไปเช่นในเลเวล4จะทำให้ผลผลิตของ Magic Blossom เยอะขึ้นในเลเวล6ก็จะเพิ่มผลผลิตของ Elven Food ให้มากขึ้นนั่นเองครับส่วนสกิลต่อมาก็คือ Wishing Aura นั่นเองครับจะมีผลเมื่อคุณกดเงินในหน้า Wishing นะครับโดยที่ก่อนจะเริ่มกันนะครับคุณสามารถเช็คจำนวนที่คุณกดไปแล้วเนี่ยจะได้ไอเทมได้ที่เทพีสีทองนะครับที่อยู่ตรงหน้าคุณตรงนั้นนะครับเมื่อคุณกดไปนะครับคุณก็จะเห็นได้ว่าจำนวนกดของคุณเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับอย่างของผมเนี่ยมี5ครั้งนะครับแปลว่าใน5ครั้งของการกดครั้งแรกเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับไอเทมนั่นเองครับโดยที่ในระดับ4อัตราการได้รับไอเทม Common จะอยู่ที่ 150%ระดับ5อัตราการได้รับไอเทมแรจะเพิ่ม 15%ระดับ6อัตราการได้รับไอเทม Common จะปรับเป็น 200% และในระดับ8อัตราการได้รับของแรก็จะเพิ่ม 20% ครับส่วนสกิลสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือGunfight Fanatic นั่นเองครับที่จะส่งผลให้คุณได้ดอกกุหลาบคืนจากการเดิมพันใน Pinnacle Match นั่นเองครับซึ่งการเดิมพันในแต่ละครั้งจะใช้ดอกกุหลาบหรือว่า Roses 50 ดอกโดยที่จะเปิดวางเดิมพันก่อนการต่อสู้หลังจากที่จบในส่วนของ Pinnacle Match นะครับ Roses เหล่านี้ก็จะแปลเปลี่ยนเป็น Arena Reputation นะครับแล้วก็ส่งเข้า Mailbox ของเรานั่นเองครับโดยที่แต้มพวกนี้เนี่ยสามารถนำไปแลกของในช็อปได้นั่นเองนะฮะโดยสรุปแบบง่ายๆดังนี้นะครับ Magic Aura จะมีผลกับผลผลิตของ Crystal Lake Wishing Aura ได้ไอเทมตอนกดเงินและสุดท้ายGunfight Fanatic นะครับจะส่งผลต่อกุหลาบที่เราใช้ตอนเดิมพันนั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับในส่วนของคลิป Lyric Hall นั่นเองครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมพยายามเรียบเรียงข้อมูลให้ครบถ้วนที่สุดแล้วนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอขอบคุณนะครับแล้วก็ขอให้สนุกกับเกมวันนี้ช่องนากาจิมะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ